ออปชันค่าเกียร์ใหม่อัตราต้านการโจมตีด้วยทักษะคืออะไรใช้งานเป็นอย่างไรดีขนาดไหนและจำเป็นต้องเปิดหาหรือเปล่าสวัสดีครับมาพบผมแมคโครชาแนลกันอีกเช่นเคยครับผมในเกม Line Ranger นะครับมาครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆท่านในช่วงสงกรานต์แบบนี้ด้วยเนาะณขณะนี้เกม Line Ranger ยังคงอยู่กับโคราโบเดดแอคเคาท์ครับกับการมาของค่าเกียร์ใหม่อัตราต้านการโจมตีด้วยทักษะนั่นเองเนาะหลายคนน่าจะเกิดคำถามกับค่าเกียร์ใหม่นี้ว่ามันเป็นอย่างไรใช้งานกันอย่างไรนั่นเองนะครับผมอันดับแรกก่อนเลยครับที่เราจะต้องรู้คือมันคืออะไรนั่นเองเนาะซึ่งประกาศของตัวเกมครับได้มีการเขียนบอกไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนก่อนการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่ามี2ค่าเกียร์ใหม่เข้ามาภายในเกมนั่นเองนะครับสำหรับการเพิ่มเติม2สเตตัสเกียร์ช่องกลางนั่นเองนะครับผม1อัตราการต้านโจมตีแบบปกติและ2ครับอัตราการต้านโจมตีด้วยทักษะนั่นเองเนาะซึ่งไอแบบปกติเนี่ยตัวเกมยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับจะเพิ่มมาในภายหลังในโคราโบถัดไปนั่นเองนะครับโดยยังไม่ระบุว่าจะเป็นโคราโบอะไรนั่นเองเนาะหลักๆก็น่าจะเป็นโคราโบช่องกลางนะครับผมและเกียร์ช่องกลางก็ต้องเป็นเดือน10เดือนตุลาคมนั่นเองนะครับผมแต่อัตราต้านการโจมตีด้วยทักษะนี้ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่เราโชว์กันไปนะครับผมมันมีโอกาสในระดับหนึ่งที่จะแสดงผลลัพธ์ทำให้การโจมตีด้วยสกิลของฝ่ายศัตรูไร้ผลครับโดยไม่สนใจว่าศัตรูจะมีความแม่นมากหรือน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับผมโดยในรอบนี้ครับจะมีเข้ามาใน2เกียร์คือชุดยูคาตะเนาะเป็นค่าหลบสกิลคู่กับหลบสกิลแน่นอนนี้นั่นเองเนาะหรือว่าอีกค่านึงก็คือต่างหูของเลนลี่ครับเป็นค่าต้านสกิลคู่กับค่าหลบสกิลแน่นอนนี้นั่นเองนะครับโดยหลายคนอาจจะสับสนเล็กน้อยนะครับที่ผมอยู่ดีกล่าวออกมาคำว่าเป็นหลบสกิลแน่นอนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าอัตราการโจมตีด้วยทักษะนี้เมื่อแปลเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือหลบสกิลแน่นอนนั่นเองครับคล้ายๆกับโดนแน่นอนนั่นแหละเพียงแต่มันเป็นขั้วตรงข้ามกันเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเพราะตัวเกมเขียนว่าเมื่อโจมตีด้วยสกิลโจมตีโดนแน่นอนติดนะครับผมและฝ่ายตรงข้ามเนี่ยใส่ทางด้านของหลบสกิลแน่นอนนี้และติดเหมือนกันนะครับผมหากมัน2อันมาประทะกันนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะหักล้างกันเองแบบไร้ผลไปเลยครับไม่ว่าจะโดนแน่นอนหรือหลบสกิลแน่นอนก็ตามแต่นั่นเองครับทำให้ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยเราต้องไปวัดกันที่อัตราความแม่นยำของสกิลโดยเรนเจอร์ตัวเองดั้งเดิมนะครับกับค่าหลบสกิลที่เราใส่ให้เรนเจอร์นั้นนั่นเองนะครับหลักการทำงานของมันก็จะคล้ายๆกับค่าเกียร์โดนแน่นอนที่เรารู้จักกันมาอย่างยาวนานนี้นั่นเองนะครับผมใน 24% ที่ตัวเกมเขียนมาไว้ในค่าเซตันนี้คือโอกาสในการติดที่จะโจมตีใส่ศัตรูโดนอย่างแน่นอนส่วนอีก 76% ที่เหลือนี้ก็คือโอกาสที่มันจะไม่ได้การันตีโจมตีโดนใส่ศัตรูอย่างแน่นอนนั่นเองเนาะแต่ว่าไอ้ 24% นี้เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเวลาโจมตีใส่ศัตรูมันมีโอกาสสูงมากๆครับที่จะโดนศัตรูอย่างแน่นอนนั่นเองเนาะทำให้เรารู้สึกว่าใส่แล้วเหมือนมีเปอร์เซ็นต์เป็น100นั่นเองค่าเกียร์หลบสกิลแน่นอนนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันครับผมให้มา 24% ตัวเลขเดียวกันเป๊ะๆที่จะการันตีให้เราสามารถหลบสกิลได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าหาก 76% มันทำงานแทนนะก็คือไม่ได้การันตีหลบเราก็ต้องไปหวังพึ่งค่าหลบสกิลแบบฉบับดั้งเดิมที่เราใส่เกียร์กันมาอย่างเนิ่นนานตั้งแต่เริ่มมีเกียร์6ดาวมาเลยนั่นเองและเพื่อเห็นภาพตรงกันนะครับเรามาเริ่มทดสอบกันจากค่าหลบสกิลแบบฉบับดั้งเดิมกันก่อนเนาะโดยเราเอาเจ้าบอสมืดที่เราไม่ได้ใส่ค่าหลบสกิลเลยแม้แต่ช่องเดียวเนี่ยเป็นหลบสกิล 0% นะครับแล้วก็ต้านสกิลทะลุ100เนี่ยมาเจอกับเจ้าบาวร็อกที่เราไม่ได้ใส่โดนน้อยให้มันเนาะใส่แค่ร่มจันทาเพื่อปล่อยตัวไวมากระทืบเท่านั้นนั่นเองไหนดูซิบอสมืดที่ไม่ได้ใส่หลบเลยกับบาวร็อกที่ไม่ได้ใส่โดนแต่ยังไงบาวร็อกก็ต้องตีโดนฝั่งเราแน่นอนเพราะเราไม่มีโอกาสที่จะหลบสกิลได้เลยนั่นเองครับจากค่าเกียร์ที่เราไม่ได้ใส่ให้เลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนั่นเองครับผมแต่เรายังมีโอกาสสวนอยู่นะถ้ามันยืนอยู่รอดได้นั่นเองนะครับผมเรื่องโจมตีนี่คนละเรื่องกับการหลบสกิลได้นั่นเองนะมาบาวร็อกยืนให้หน่อยดิผมไม่ปล่อยแล้วนะครับบอสมืดเดี๋ยวบอลล็อกมันจะไม่ได้ออกสกิลแล้วไงตู้มเดี๋ยวหายหมดกองเลยไม่มีตัวไหนที่ขึ้นพลาดแม้แต่ตัวเดียวแปลว่ามันไม่สามารถหลบได้เลยครับหากคุณไม่ใส่หลบสกิลเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวลำดับถัดมาครับหากเราถอดเกียร์ร่มออกไปและใส่โดนแน่นอนที่ควรจะเป็นเนี่ยให้แก่บาวล็อกคืนกลับไปนะครับผมและจับไปเจอกับศัตรูอย่างเจ้าคุคุรุที่เราใส่ค่าหลบสกิลเต็ม100ให้เลยนะครับผมมันก็ยังคงมีโอกาสที่จะหลบได้อยู่นั่นเองครับแม้บาวล็อกจะใส่โดนแน่นอนก็ตามแต่จะเห็นได้ชัดนะครับว่าขึ้นคำว่าพลาดบ่อยมากๆแล้วก็มีโอกาสได้เดินเข้าตำแหน่งด้วยนั่นเองนะครับ
นะครับผมเป็นไงเห็นไหมบอกแล้วครับว่าหลบสกิลมันมีผลสำคัญมากให้มันยืนอยู่รอดได้นานแล้วก็เข้าตำแหน่งสู้ศัตรูได้นั่นเองนะครับผมณตอนนี้ทุกคนน่าจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับค่าหลบสกิลแล้วว่ามันสำคัญขนาดไหนถูกต้องไหมครับผมถัดมาครับถึงค่าเกียร์ใหม่กันบ้างนะครับผมสำหรับค่าหลบสกิลแน่นอนว่ามันสำคัญชะไหนนั่นเองนะครับผมโดยบอสเมื่อที่เราจะเอามาทดสอบนี้ยังคงใส่ค่าสเตตัสเหมือนเดิมเลยก็คือไม่มีค่าหลบสกิลเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวครับแต่เราใส่ค่าหลบสกิลแน่นอนค่าใหม่เข้าไป 24% 1 ช่องด้วยนั่นเองนะครับหากเราจะมาเจอกับบาวร็อกเหมือนเดิมที่ยังคงใส่ค่าเกียร์ล่มแบบไม่มีโดนแน่นอนเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรกันนั่นเองปล่อยออกมาเลยครับสำหรับบอสมืดไหนดูซิบาวร็อกจะตีบอสมืดเข้าบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับมาบาวร็อกเดินออกมาแล้วผมออกสกิลไปตุ้มมีขึ้นว่าพลาดอยู่ครับผมแปลว่ามีโอกาสหลบได้บ้างครับแต่ว่าไม่ได้สูงมากมายนักนั่นเองผมกดอมตะนิดนึงให้บอสมืดมันได้สร้างกลุ่มกันหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนั่นเองเนาะแล้วยังไงมีขึ้นว่าพลาดอยู่ครับแต่เมื่อกี้นี้สกิลของบาวร็อกมันลงหลายดอกพร้อมกันเนาะมีบางดอกที่หลบได้แต่บางดอกก็หลบไม่ได้ก็เลยตายทันทีนั่นเองนะครับผมอาจจะเห็นได้ชัดนะครับว่าหลบสกิลแน่นอนมีผลทำงานอยู่บ้างแต่ไม่ใช่เสมอไปนั่นเองที่มันจะหลบได้นั่นเองนะซึ่งทุกคนอย่าลืมนะการทดสอบเมื่อกี้นี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่โดยแน่นอนให้บาวร็อกซะด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ในปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างเป็นลีกท็อปตำนานก็ได้นะครับจะเห็นได้เลยว่าทุกตัวที่เป็นเรนเจอร์ภายใน10ตัวทีมตั้งรับหรือเกมบุกก็ตามแต่เนี่ยนะพื้นฐานครับต้องใส่โดยแน่นอนเป็นเกียร์ช่องอาวุธอยู่แล้วทั้ง10ตัวเลยนั่นเองครับไม่มีตัวไหนไม่มีการใส่ให้เลยแม้แต่ตัวเดียวเราก็เลยจะจับมาลองกับบาวร็อกอีกรอบหนึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ใส่โดนแน่นอนด้วยนั่นเองนะครับแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้นี้ไม่มีโดนแน่นอนแล้วยังกระทืบบอสมืดสเละแบบนั้นถ้ารอบนี้มีโดยแน่นอนผลจะเป็นยังไงปล่อยบอสมืดออกมาเลยครับผมเหมือนเดิมครับผมลุยคราวนี้ผมจะกดอมตะช่วยมันตั้งแต่เริ่มต้นด้วยละกันมาอมตะให้เรียบร้อยครับผมบาวร็อกลงดาเมจยังไงยิงสวนได้อยู่ครับผมและยังไงดีบาวร็อกออกสกิลตู้มลงไปนี่ครับมีตัวที่หลบได้อยู่ครับแต่2ตัวจากเป็นกองทัพเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นนั่นเองครับที่หลบได้อย่างแน่นอนและเมื่อกี้นี้บาวร็อกลงดาเมจแค่ตัวเดียวด้วยครับถ้ามันออกสกิลรัวๆเหมือนกับ PVP จริงๆที่เราปล่อยตัวมาเยอะมันก็ไม่มีตัวไหนที่จะหลบได้นานตลอดไปนั่นเองครับสุดท้ายก็ตายหมดอยู่ดีนั่นเองนะครับฉะนั้นจากผลการทดสอบนี้เองทำให้เราเห็นว่าค่าหลบสกิลแน่นอนเนี่ยก็มีความสำคัญอยู่พอสมควรเหมือนกันโน้มแม้คุณจะไม่ใส่หลบสกิลมันก็ยังช่วยให้เรนเจอร์ของคุณหลบสกิลของศัตรูได้บางส่วนเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าถ้าหากคุณมีหลบสกิลดั้งเดิมเสริมเข้าไปด้วยเนี่ยมันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกันแล้วทำให้เรนเจอร์ของเรายืนได้นานมากยิ่งขึ้นไปอีก1ระดับนั่นเองเนาะยกตัวอย่างเป็นเจ้าโซจิของผมครับที่ใส่หลบ100แล้วก็ใต้ไม่ได้ใส่เลยนั่นเองนะแต่ติดแถมมาด้วยค่าหลบสกิลแน่นอนจากชุดยูคาตะชิ้นใหม่นี้นั่นเองจับมาเจอกับบอสมืดนะครับที่เราใส่เกียร์เซตเมตาอย่างโดนแน่นอนอัปเกรดท่านและเจาะทักษะนั่นเองไหนมาดูซิว่าเจ้าโซจิเนี่ยจะหลบสกิลบอสมืดได้เป็นอย่างไรเมื่อมี2อย่างหลบสกิลมาเสริมซึ่งกันและกันบอสมืดยิงมาดอกแรกขึ้นพลาดทั้งแถบครับผมไม่โดนเลยเนาะเป็นไงโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดมากยิ่งขึ้นครับสำหรับเรนเจอร์ภายในทีมของเราไม่ต้องหวังพึ่งต้านสกิลก็ได้ครับให้มันยืนอยู่รอดปลอดภัยด้วยหลบสกิลเพียวๆจากค่าดั้งเดิมและค่าใหม่รวมกันก็เพียงพอแล้วนั่นเองเนาะสำหรับต้านสกิลในยุคสมัยใหม่นี้อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่อยู่แล้วก็ได้เองเพราะว่าไหวพริบยุคใหม่มันเปราะบางอยู่แล้วนั่นเองนะครับบทสรุปค่าเกียร์ใหม่ครับสำหรับหลบสกิลแน่นอนไม่ว่าจะมาจากต่างหูของเรนริธาตุเมือนนนหรือว่าจะเป็นชุดยูกะตะโรงเรียนมิเดนนี้ก็มีความสำคัญที่จะช่วยให้เรนเจอร์ของเรายืนได้นานมากยิ่งขึ้นอีก1ขั้นนั่นเองนะเพราะแม้เราจะไม่ได้ใส่หลบสกิลเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่มันก็ยังช่วยให้เรนเจอร์ของเราหลบได้อยู่บ้างนั่นเองนะครับเพียงแต่ความเป็นจริงเนี่ยเราควรต้องใส่ค่าหลบสกิลเข้าไปช่วยเสริมอยู่ดีนั่นเองเนาะเพราะว่าเรนเจอร์ศัตรูไม่ได้ปล่อยออกมาเพียงแค่ตัวเดียวและออกดาเมจแค่ตูมเดียวนะครับมันปล่อยมาเป็นฝูงนะครับผมแล้วก็ออกกันตูมตามเลยฉะนั้นแล้วมีหลบสกิลช่วยจะเป็นการที่ดีที่สุดนั่นเองถือว่าเป็นค่าเกียร์มาตรฐานใหม่ในอนาคตที่เราจะต้องตามหาเพิ่มเติมต่อจากนี้สำหรับเกียร์ช่องกลางกันนั่นเองนะครับแต่ก็ใช่ว่าค่ามาตรฐานเดิมอย่างค่าหลบสกิลต้านสกิลรถแร่แบบนี้หรือว่าจะเป็นทางด้านของพลังชีวิตหลบสกิลรถแร่แบบนี้จะไร้ค่าทันทีนะครับผมมันยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีเก็บเอาไว้อยู่นั่นเอง
นนะครับเพราะว่าหลบสกิลแน่นอนไม่ใช่ใจความหลักอยู่ดีเป็นแค่ส่วนเสริมเท่านั้นเนาะสำหรับในอนาคตเนี่ยอาจจะอันไกลโพ้นเลยก็ได้ที่ทุกคนอาจจะต้องมีค่านี้ทุกคนนั่นเองแต่ว่าไม่ใช่ในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องตามหาทั้งหมดนั้นอยู่ดีนั่นเองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้เล่นทุกท่านนั่นเองนะครับผมมีคำถามอะไรสงสัยก็สอบถามไว้ใต้คลิปได้เลยนั่นเองนะครับและก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย